ทะเลหมอกค่ะทะเลหมอกภูทับเบิกค่ะที่ไร่ที่รีสอร์ทรถดีรีสอร์ทลงกีตาร์ด้วยกันส้มเพื่อเอากีตาร์ไปกับไปวะเดี๋ยวว่า